แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะได้ค่ะอาจจะคิดถึงเสียงนี้มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะจินนี่ค่ะสวัสดีค่ะเจน่าค่ะมาเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเชิญน้องๆนั่งกันก่อนได้เลยนะคะพี่วันนี้สวยไปมากๆเลยก็นั่งให้หนูได้ดิอะไรอ่ะสวยเนาะ สวยค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบแต่งเต็มมาเพื่อแมนเพลชอของเราในวันนี้นะคะคือวันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องจังหวะชีวิตแบบเลเวลอัพนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าตอนนี้น้องๆก็เลเวลอัพในการเป็นนักแสดงแล้วด้วยนะอยากจะถามน้องว่าสมมตินะถ้าให้เปรียบเทียบตอนนี้เลเวลของเราเปรียบเทียบในชีวิตของเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในเลเวลไหนของชีวิตตัวเอง1,200สำหรับเจเหรอคะเจว่าอยู่ประมาณเลเวล2จาก10เหรอคะหรือจากเท่าไหร่ดีจาก5ค่ะจาก5โอเคเลเวลครึ่งทางแล้วแต่ยังไม่ถึงครึ่งอีกนิดนึงค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าสำหรับเจรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่เป็นคือทุกคนจะบอกว่าแบบโชคดีเนาะอะไรเงี้ยเจโชคดีทุกอย่างดูเร็วไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าขอโทษด้วยนะคะวันนี้เสียงค่อนข้างที่จะเป็นพี่ลิเดียนิดนึงดูแบบเซ็กซี่เบาๆเซ็กซี่ค่ะจะไม่สบายนะแต่ว่าได้ค่ะสู้มากเนาะสำหรับเจมีแต่คนบอกว่าโชคดีเนาะอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างดูเร็วมากอะไรเงี้ยแต่สำหรับเจว่าไม่ใช่คือมันมีระหว่างทางที่ค่อนข้างที่จะนานมากค่ะมันนานมากสำหรับเจอะไรเงี้ยแล้วเจก็รู้สึกว่าตรงนี้ยังไม่ใช่จุดที่เป็นภาพในหัวจริงที่เจแบบที่จะวาดไว้มันไปได้อีกมันไปได้อีกมากๆเลยใช่เหมือนเรายังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำแล้วก็แบบเจว่ามันมีอีกหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเรายังต้องเปิดการมองเห็นในหลายด้านอะไรเงี้ยก็มันต้องใช้เวลาแหละค่ะเจว่าจริงๆที่เมื่อกี้น้องเจบอกว่านานเนี่ยน้องเจจำได้ไหมว่าเราสู้ตรงเนี้ยมาประมาณกี่ปีแล้วจริงนะคะเจอตอน15ป่ะ16ประมาณ16คือเริ่มตั้งแต่เด็กๆอย่างนั้นเลยเหรอใช่ค่ะแต่ว่าอย่างโกแรกอะไรเงี้ยที่เราตั้งใจทำอาจจะไม่ใช่แบบนักแสดงอะไรเงี้ยก็เป็นถ่ายแบบถ่ายอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนทำงานไปก็ทำหาทางไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเจนไม่ได้เป็นคนที่มีโกไว้ว่าฉันจะต้องเป็นแบบคือหนูมีภาพของหนูแค่ว่าหนูแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันไม่สามารถตีได้ว่าฉันเป็นแบบนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของเราเนาะให้เป็นเลเวลที่2นะคะแล้วจินนี่ล่ะคะหนูให้หนูเป็นเลเวล 1.5 ค่ะ 1.5 น้อยลงมาอีกนิดนึงคือหนูไม่มีเลเวลเต็มว่าแบบเต็มเท่าไหร่อันเนี้ยหนูไม่รู้จริงๆแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูนับเป็น 1.5 เพราะว่ามัน1 ปีครึ่งแล้วค่ะที่หนูเข้ามาอยู่ในวงการแล้วก็หนูก็เล่นซีรีส์ผ่านมาแค่เรื่องเดียวก็คือพิกรักซึ่งเป็นเรื่องแรกในชีวิตของหนูซึ่งตอนเนี้ยเราก็กำลังจะมีเรื่องต่อไปค่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นสเตจที่อยู่ตรงกลางระหว่างเรื่องแรกแล้วก็เรื่องสองแต่ว่าเพิ่ม 0.5 ให้ตัวเองเพราะว่าหนูก็ได้มีโอกาสทำอะไรอย่างอื่นอย่างเช่นแฟนมีตหรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่าทำงานต่างๆใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่เลเวลติดลบแล้วกันยังไม่ได้เข้าวงการใช่มันก็เป็นการพยายามที่ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันแต่พอหนูได้รับโอกาสนี้แล้วหนูรู้สึกว่าโอเคปีที่แล้วหนูอยู่ที่เลเวล0ค่ะก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก้าวเข้ามาที่เลเวล0แล้วเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าแล้วตอนนี้เราเดินมา1 ปีครึ่งแล้วแต่หนูไม่ได้เดินคนเดียวหนูก็เดินกับเจน่าแล้วก็แฟนๆทุกคนก็รู้สึกว่าตอนนี้หนูอยู่เลเวล2 coming soon นะคะแต่ดูแล้วเป็นการเดินที่สวยงามเนาะเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวถูกไหมค่ะถ้าอยู่คนเดียวอาจจะเวลน้อยกว่านี้ค่ะนี่มีคนคอยช่วยเก็บเวลให้ถ้าอย่างนั้นพอเราได้เข้ามาเป็นนักแสดงแล้วค่ะอยากรู้ว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์เราแม้ว่าการเป็นนักแสดงมันเป็นอย่างนี้หรอเอาใจหน้าก่อนก็ได้มีเรื่องไหนที่เซอร์ไพรส์เราไหมคะเอาจริงการเป็นนักแสดงค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นการขายวิญญาณในระดับหนึ่งหมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไง
คือเหมือนทุกอย่างเราต้องคิดอะค่ะพี่ อืม คือทุกอย่างในทุกอิริยาบถอะไรเงี้ยมันมีคนที่จะคอยมองเราอยู่เสมออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดออกไปหรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะมากๆคือตอนแรกเจนเป็นคนไม่คิดอะไรเลย เราก็ชิวๆจอย หนูแบบหนูค่อนข้างที่จะแบบ ๆ ท่าแบดแบด จอยทูเดอะเวิลด์ จอยมากทุกอย่างเลย ใช่ไหม นะคะ ค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นนักแสดงอะมันทุกอย่างต้องมันต้องผ่านกระบวนการคิดอะไม่ว่าเราจะแบบโพสอะไรทำอะไร ได้ พูอะไรทุกอย่างมันถูกเรคคอร์ดไว้หมด ซึ่งก่อนที่เราจะพูดแหมเจเป็นคนแบบมันต้องคิดเยอะมากๆ ไม่แบบ จากเดิมที่เป็นคนแบบไม่ค่อยคิดอะไรเลยที่แบบแบบไม่ทันได้คิดอะแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เราเหมือนเจเองเจก็คิดเยอะมากๆ จนบางทีเจต้องหาตรงกลางให้มันเจอว่าอีกไม่คิดอะไรเลยเนี่ยก็แย่ค่ะคิดมากไปก็แย่อีกตรงกลางเนี่ยมันต้องเฟ้นหาทุกวันอยู่ว่าเราจะมันต้องยังไงอะไรเงี้ยใช่ค่ะอันนี้คือเรื่องที่แบบ เกือบหันมาบอกบ้าน บางทีอะเรามองนักแสดงในทีวีหรือว่าในต่างๆอะไรเงี้ยเราคิดว่าเขาดูแฟชั่นเขาดูสดใสเนาะอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วอะมันผ่านกระบวนการไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องอะไรมา แต่ว่าการที่เขาไม่อยู่บนสเตจหรือว่าอยู่กลางผู้คน ยังไม่เห็นอารมณ์ คือถึงแม้เราจะโกรธรถติดโกรธอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเหมือนลืมทุกอย่างไปให้ได้แล้วเราต้องยิ้มอะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะถ้าเกิดคนถ่ายรูปเราออกไปแล้ววันนี้เจน่าไม่ยิ้มอะแล้วบอกเจน่าเป็นอะไรคะวันเนี้ย โดนคอมเมนต์ หมายถึงว่ามันไม่มีใครมารู้หมายถึงว่า เข้าใจ มันไม่มีใครมารู้ใจเราบางทีอะหนูไม่ได้โกรธพี่ แต่ว่าหนูไม่ยิ้มอะแต่ว่าคนที่ไม่รู้อะเขาเลยว่ามันเป็นแบบนั้นแหละค่ะหมายถึงว่าเจก็ต้องเจต้องทำความเข้าใจในตรงนี้มากๆ จริง แล้วตรงนี้เจเข้าใจแบบเจก็เหมือนแบบเจก็รู้แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยจะถึงบอกว่ามันเหมือนเป็นการขายวิญญาณ เอาไว้ก่อน คือไม่ว่าเราจะแบบเจอเรื่องอะไรมาหรือเราจะทำอะไรมาเราต้องลืมมันไปให้หมดอะในเมื่อเราอยู่ตรงนี้เราเหมือนเราสร้างรอยยิ้มให้คนอื่น ดูป้ายต่อไปมีอะไรมีบทอะไรบ้างดู อะไร ก่อน เล็กๆน้อยๆที่เราทำให้เรามีความสุข ตังค์200เอาเลยเหรอ เราต้อง ยัง ใช้มันหนักไปนะ ตัดไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าแบบ จินเจ ความสุขไว้ เอาไว้ ว่า ขอหวย ความสุข 200 ฉัน ไว้ มันจะต้องเป็นตรงนี้เท่านั้น แล้วถ้า จิ เกิด นเจ วัน ไป นี้ ก่อนเราไม่เจอตรงนั้นเท่ากับว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่ใช่ เราต้องแบบอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเดินผ่านอะไรก็ขอหวยเลย ขอหวยจะพอได้ วันนี้มันแบบมันอยู่ตรงกลางระหว่างแกล้งบ้านิดนึงอะ แล้วแต่เอาเลย แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยเมื่อเรา ใช่ แบบ แต่จริง ตอนนี้มันแบบคืออย่าไปคิดเยอะชีวิตอะ จริง แต่ก็คิดหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่คิด เข้าใจคือสุดท้ายเราต้องบาลานซ์มันให้พอดีเนาะระหว่างแบบคิดเยอะกับไม่คิดทุกอย่างคือมันต้องพอดี แต่พี่เชื่อว่าถ้าแบบเจทำได้แล้วบาลานซ์มันได้อย่างโฟล์แล้วมันจะดีกับชีวิตเรามากเลยเนาะ ค่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่โฟล์บางครั้งก็ไม่มีโฟล์บ้าง นะคะอ่ะแล้วของจินนี่ล่ะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้าง น้องเจก็พูดในด้านที่แบบทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ หนูขอพูดอีกด้านละกัน แต่ว่าก่อนที่หนูจะเข้ามาในวงการนะคะ หนูคิดว่าการเป็นนักแสดงเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องแลก privacy หลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ เราก็ต้องคิดเยอะ ๆ ก่อนที่จะทำอะไร แล้วหนูคิดว่านักแสดงแต่ละคนที่หนูเห็นตอนเด็ก ๆ ค่ะ เขาดูแบบ perfect มาก เขาดูสวย ดูเก่ง ดูทุกอย่าง หนูก็เลยคิดว่าการที่เราก้าวเข้ามา เราต้องแบบ perfect เก่งไปหมดทุกอย่างเลย แต่หลังจากที่เราเข้ามาได้จริงๆอะค่ะ การทำงานหรือว่าแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนสอนหนูว่าความจริงเราไม่ต้อง perfect ก็ได้ เราแค่เป็นตัวเรา แล้วก็ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน แค่นั้นก็พอแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง เราไม่จำเป็นต้องดีทุกอย่าง ค่ะ แค่เราเป็นตัวเราเขาก็รักแล้ว มันเลยทำให้หนูรู้สึกเปลี่ยนความคิดนิดนึงตรงที่ว่า เราก็สามารถแบบอยู่อย่างสบายๆก็ได้ หรือว่าเราก็ไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คนเราอ่ะมันมีเสน่ห์ถ้าเกิดเราเป็นตัวเอง เราไม่ต้องแบบพยายามฟิกซ์ว่าทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรขนาดนั้น มันก็เลยเป็นการเปลี่ยนมุมมองความคิดของหนูนิดนึงค่ะ จริงแต่เชื่อเลยว่าแฟนคลับอ่ะรักที่เราเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละค่ะถูกไหมคะ โช เห็นไหมแต่น้องๆน่ารักมากพี่รู้สึกเลยว่าอย่างเจน่าวันนี้หนูไม่สบายใช่ไหมลูก
หนูยังพยายามจะแบบส่งความสุขให้กับทุกคนเนี่ยหลายๆคนที่ถ่ายอยู่ ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ ใช่ สักพักแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว คิดถึงมากๆเลยค่ะ ตอนได้ยินเสียงกรีดก็แบบคิดถึงมากๆ เอาอีก เล ไหม ยเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงแบบ ไม่ นี้ อยากกรี มา ด นานแล้วค่ะ ไม่อยากกรีดขอ ดี อี จั ก งเลยนะก็เป็นแบบเป็น energy ดีๆให้กับเราด้วยนะแต่คราวนี้ขอกลับไปที่เรื่องพิษรักหน่อยดีกว่านะก็ถือว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของเราสองคนถูกไหมคะ เดี๋ยวนี้ อยากรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการถ่ายทำเรื่องนี้บ้างสำหรับพิษรัก ได้เรียนรู้อะไรเหรอคะเรียนรู้ความคิดไปก็เท่านั้น ไม่เท่าลงมือทำ อ๋อ ต้องแอคชั่นเลยถูกไหม คม แฟนคลับบอกคม คม หมายถึงว่า เออ คิดไปก็เท่านั้นน่ะมันไม่มีใครมานั่งตอบคำถามเราได้ สมมติว่าเราพูดว่าพี่หนูกลัวมากเลยอะไรเงี้ยเขาชมเขาพูดให้เราสบายใจแทบตายอ่ะแต่เรายังไม่ได้ลองทำมันอ่ะเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันก็แค่นี้เหรอวะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จะบอกไป คือสุดท้ายแล้วมันต้องกระโดดลงไปทำเลยค่ะพี่ อืม สิ่งที่เรียนรู้เลยคือ เราจะไม่มีทางรู้จนกว่าเราจะได้ลองทำมันจริงๆ ค่ะ แล้วจะว่าสิ่งที่จะได้จากเรื่องที่จะเล่นเลยแบบผิดรักอะไรเงี้ยค่ะมันคือการอดทน มันคือการโฮไลฟ์ความรู้สึกมากแล้วมันเป็นการแบบความเครียดความกดดันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปอยู่ออนเซ็ตอะพวกตรงนั้นอะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย คือเหมือนว่าคิดไปก็เท่านั้น ทำให้เราเหนื่อยเปล่า ทำให้เราเหนื่อยเปล่า เออ ๆก็คืออย่างตัวเจรู้สึกว่าบางคนอะอาจจะต้องเตรียมตัวเยอะ ค่ะ บางคนอาจจะต้องแบบทำการบ้านทำอะไรเงี้ยแต่สำหรับเจคิดว่าไม่ใช่ เพราะว่าเหมือนพอจะยิ่งทำการบ้านเยอะ ยิ่งอ่านเยอะยิ่งดูเยอะอะมันทำให้เจอะยิ่งเครียดเจก็เลยถือคติว่า โอ้สุดท้ายแล้วอ่ะเราอ่านมาแทบตายอ่ะมันต้องไปรับตรงนั้นอยู่ดีอ่ะเจก็เลยเลือกที่จะว่าโอเคเจอ่านพอประมาณเจอย่าไปหมกมุ่นกับมันเยอะ อ๋อ แล้วเจทำให้แค่ร่างกายสมองมันโปร่งที่สุด เออ แล้วเราก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เตรียมรับจากผู้กำกับหรือว่าอะไรอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็คือเราก็ได้ค้นพบว่าการแสดงที่เป็นแบบของเราอ่ะ เราทำยังไงเราถึงจะรู้สึกแบบเราโอเคที่สุด ใช่ สบายที่สุดและทำมันได้ดีที่ ก็ สุด คือไม่ต้องไปคิดเยอะกับมันนะ อ่า ใช่เหมือนพอเราคิดเยอะแล้วมันฟุ้งไปเรื่อยแล้วมัน ค่ะ มันเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ พี่เป็นนะ ก่อนมาขึ้นเวทีงานเนี่ยนะพี่ก็จะคิดแล้วเฮ้ยถ้าอยู่บนเวทีแล้วมันจะยังไงวะถ้าผิดพลาดขึ้นมาจะต้องทำอย่างไรคิดเยอะไปหมด หนูก็คิดอยู่สุดท้ายแล้วอะพอมันผิดอะ มันก็ผิด เราก็ต้องแก้ไปหน้างาน เดี๋ยวมันก็รู้เองจริง แล้วจิมมี่ล่ะคะของจิมมี่เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ของหนูก็เหมือนกันเลยก็คืออย่าไปคิดเยอะ เพราะว่าหนูเป็นคนคิดเยอะแล้วเมื่อก่อนที่หนูจะเข้าวงการนะคะทุกคนก็รู้ว่าหนูเป็นลีดมาก่อน ซึ่งการซ้อมลีดอะเป็นอะไรที่หน่วยหนักหนาที่สุด หนักมาก หนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะแบบว่า ค่ะ หนูให้อันนั้นที่หนึ่งเลย เกี่ยวกับด้านความอดทนฉะนั้นหนูก็รู้อยู่แล้วว่าอาการเข้ามาในวงการอะหลาย ๆ อย่างก็ไม่ได้ง่ายเราก็ต้องใช้ความอดทนอันนั้นอะหนูโอเคหนูสบายอยู่แล้ว ค่ะ เรื่องการเตรียมตัวหนูก็การถ่ายผิดหลักอะค่ะ มันเป็นซีรีส์เรื่องแรก หนูก็เตรียมตัวมาเยอะมากๆเลย เพราะว่ากลัวผิดกลัวพลาด กลัวว่า ถ้าเกิดเราเล่นไม่ดีเราจะทำให้ทั้งกองช้าเขากลับบ้านช้าเราจะโดนว่าหรือเปล่า ค่ะ แต่ความจริงแล้วอะค่ะโมเมนต์ที่เราเล่นดีที่สุดเลย คือโมเมนต์ที่เราไม่คิดอะไร เป็น ไม่ ยังไง เตรียมไม่คิดอะไรเลย อ่า ปล่อยผ่อนคลาย แล้วตรงนั้นนะคะเราจะสามารถ enjoy กับโมเมนต์ที่อยู่ตรงหน้าได้ แล้วเราจะสามารถเข้าไปในเหตุการณ์ที่เรากำลังแสดงได้จริง ๆ แล้วเราจะแสดง feeling แล้วก็อารมณ์ออกมาได้จริง ๆ ค่ะ ค่ะ ถ้าเราไปคิดเยอะหรือว่ามีอะไรในหัวเยอะแยะค่ะ มันจะทำให้เราไม่สามารถแบบเล่นออกมาได้เป็นธรรมชาติ ใช่แต่ว่าถ้าเรื่องธรรมชาติไม่ธรรมชาติให้คนอื่นบอกดีกว่า เข้าใจ ค่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องแรกมันก็จะมีจุดที่ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอีกเยอะเนาะแต่หนูก็รู้สึกว่าหนูได้เรียนรู้ว่าบางทีอะงานในวงการอะเราไม่ต้องเป๊ะเราไม่ต้องเหมือนซ้อมลีดที่แบบองศามือจะต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะถ้ามันไม่เป๊ะโดนวิ่งรอบสนามจับเวลา1 โห นา ด ที มาก 800 เมตร ไม่ทันเส้นชัยวิ่งใหม่ ผ่านไปได้ยังไงอ่ะ ใช่ แต่ว่าในวงการเราไม่มีแบบนั้น เราแค่ต้องรีแลกซ์แล้วก็ทำตรงนั้นให้มันดีที่สุด ถ้าผิดไม่เป็นไรแก้ หรือว่าถ้ามีอะไรพลาดหรือแปลกออกมา มันอาจจะเป็น magic moment ก็ได้ ใช่ค่ะ ก็เลยเรียนรู้ว่าเราสามารถสบายๆ ชิลๆ ได้เลย เพราะว่าคนที่เขารักเราเขาจะรักเราที่เราเป็นตัวเอง ดีมากเลยนะคะแล้วอย่างนี้พอมันเป็นเรื่องแรกเนาะอย่างที่บอกไปว่ามัน
ก่อนอันนี้มันจะมีความรู้สึกกดดันแหละท้าทายหลายๆอย่างเรามีวิธีการซัพพอร์ตกันและกันยังไงบ้างพอได้มาเล่นคู่กันแล้ว ซัพพอร์ตคือเจะว่าณตรงนั้นนะคะมันยังคือเราไม่สามารถซัพพอร์ตกันไหวณจุดนั้นที่เราอยู่ คือมันต่างคนต่างยังต้องแบบต่างคนต่างยังไม่มีแรงซัพพอร์ตเลยอะ มันก็เลยซัพพอร์ตกันไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันทำสิ่งเป็นตัวแปรที่เราทำงาน ที่ทำให้เราทำงานด้วยกันไปได้ดีอะคือการที่เราจะสนิทกัน เราก็เลยใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแล้วไม่รู้จัก มันคงจะไม่ใช่พอวันหยุดมันเราคงไม่ได้เราเจนกับพี่จินนี่ไม่ได้คุยกันเรื่องงานแล้วอ่ะมันเป็นการแบบไปไหนไปนี่นินทาชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเรื่องนี้แหละสนิทกันเร็วที่สุด ก็เหมือนกับคราวที่แล้วเขายกตัวอย่างว่าไปอควาเรียมก็เอ้ยปลาตัวนี้หน้าตาตลกจังเลย เมาปลาก็ยังเมาเห็น ห ปะ มายถึงว่าเราเอาเวลาตรงนั้นน่ะ ค่ะ มาทำให้ เราสนิทกันมากขึ้นคือจิไม่รู้เลยอะว่าซัพพอร์ตกันทางด้านไหนแต่ว่าเป็นการคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าโอเค เราสบายใจที่จะแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ซะมากกว่า จริงนะจริงๆสำคัญที่สุดเลยความสบายใจเนี่ย ใช่ เนาะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบเราต้องเจอกันทุกวันทำงานด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ ของจินนี่ล่ะคะ เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราสนิทกันเราก็จะกล้าเล่น อย่างที่บอกพิษรักทุกคนก็ได้ดูหลายรอบมากๆแล้วเนาะ ก็จะได้เห็นว่ามันก็จะมีฉากเลิฟซีนค่ะที่เราต้องเข้ากัน ซึ่งการแสดงครั้งแรกเลิฟซีนครั้งแรกมันก็ต้องใช้ความเชื่อใจกันมากๆในส่วนตัวหนูเลย ถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะ แบบไม่เรียบเรียงภาษาเลยก็แบบเฮ้ยครั้งแรกแสดงครั้งแรกนี่เราต้องมาจุ๊บเด็กนี่เลยเหรอ มันก็ต้องอาศัยความเชื่อใจกันมากๆแล้วก็ความสนิทของคุณครูแต่ใดๆก็คือการที่เราเชื่อใจกันนั่นแหละมันจะทำให้เรากล้าเล่น อย่างเช่นฉากที่มีการหกล้มหรือว่าฉากที่มีแอคชั่นเยอะๆค่ะ น้องก็จะแบบรู้แล้วว่าหนูตัวเล็กหัวหนูจะกระแทกประมาณเวลานี้ ก็จะเอามือมาลองไว้หรือว่าเราก็ช่วยกัน หรือว่าช่วงเวลาที่หนูโฮแบบว่าฉากเศร้าๆอะค่ะ แล้วหนูลืมบทหรือว่าอารมณ์มันไม่ออกมา น้องก็จะช่วยบิ้วเลย ก็จะพูดหน้าฉากเลยแบบเฮ้ยเธอแบบจะช่วยส่งอะแบบชีก็เล่นอะไรก็ไม่รู้ของชีแต่ว่ามันทำให้เราร้องไห้เขาด่าหนูค่ะใช่เขาด่าหนูพูดก็ได้ใช่ฉากทำงานแต่ง คือเหมือนมันถ่ายหลายมุมมาก มีมุมกว้าง มุมแคบ มุมเล็ก มุมน้อย แล้วหนูต้องน้ำตาออกไปแค่หยดเดียวเท่านั้น ซึ่งหนูทำไปประมาณ10 กว่ารอบแล้วค่ะ รอบที่แบบ10 กว่า มันไม่ออกแล้วพี่ มันก็เศร้านะแต่มันไม่ออกแล้ว แล้วมันเป็นเทปสุดท้ายแล้ว มันจะย้ายไปฉากอื่นแล้วค่ะ แล้วมันจะไม่ทันแล้ว เจ๊ก็เลยแบบด่าเลย แต่ไม่ได้ด่าแรงนะ แต่ว่าด่าแบบที่อยู่ในบทอะที่แบบเจ้าบ่าวของเธอ รู้ไหมว่าเจ้าบ่าวคุณสวมเขา แต่ว่า ชี ก็ ก็ แบ แบบ บ ข ข ยาย าย ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับบทนะ ไม่ อุ๊ย เธอขยายออกมาแต่ว่าไม่ได้ด่าเรื่องส่วนตัวแต่ขยายเป็นเรื่องนั้นออกมาเออใช่เธอไม่ได้เธอพูดนอกบทอะแหละแต่ว่าเธอขยายมันออกมาจนสุดท้ายแล้วอะน้ำตามันหยดแมะ ได้จริงๆ แล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เรียกว่าซัพพอร์ต สปอร์ต แต่ว่าขอเล่าในแบบช่วงที่แบบถามว่าเรื่องเลิฟซีนเรื่องอะไรเงี้ยตอนที่เจะเริ่มเล่นน่ะจะบอกว่าจะไม่รู้นะว่าพี่จินนี่อ่ะเขาดู ชอบ แบบหมายถึงว่าจะบอกว่าจะไม่รู้นะว่าพี่จินนี่อ่ะคอนเซิร์นเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าสำหรับเจอ่ะเจขอโทษไว้เลยตอนแรกเจขอโทษก่อนตอนแรกแล้วจะบอกว่าโอเค เราต้องเล่นด้วยกันนะแล้วจะบอกว่าเจะขอโทษแล้วจะบอกว่าแบบถ้าเกิดเจจัดอะไรไปอ่ะขอโทษนะ เพราะว่าจะไม่รู้ มีตัวใหญ่ปะ ฮะ หนูไม่รู้จริงๆ จับอะไรอะไรนะ ไม่ได้เชื่อ อะไรเลย ไม่เป็นไรจับได้ จะเบี่ยงเนาะ ไม่แบบหมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปสมมุติว่าเราแบบ เราต้องมีที่สิ่งกีดขวางว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เหมือนยิ่งเก่งไปใหญ่ อ๋อ จะไม่บอกว่าขอจับหน่อยนะมันจะได้ไปได้ไงหมายถึงว่าคนเราอะชีวิตจริงอะจะมายุ่งตอบได้ไง นี่ไงถึงบอกว่ามันต้องมีความเชื่อใจจริงๆ ใช่แล้วก็
อนุญาตตอนแรกแล้วก็ขอโทษกันตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ทำให้ทุกอย่างมันโปร่งไปโดยที่เราไม่ได้แบบโดยที่เราไม่ได้ต้องแบบคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่ เอางี้ถ้ามองไปถึงอนาคตค่ะทั้งสองคนอ่ะ มีมิชชั่นไหนไหมที่แบบอยากจะทำให้สำเร็จ เป็นแผนในอนาคตของเรา มิชชั่นแบบเป็นตัวเลยใช่ไหมคะ ไม่แบบว่าเป็นมิชชั่นเป็นตัวเป็นตนอะตอนนี้หนูพูดได้เลยว่าหนูยังไม่มีแล้วกัน โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าโอกาสแต่ละอย่างที่เข้ามามันไม่เหมือนกัน แล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้รับโอกาสอะไรในอนาคต เราไม่รู้ว่าเราจะไปเหมาะกับอะไร หรือใครจะมองเห็นเราในด้านไหน ค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่ามิชชั่นที่เป็นไปได้และที่หนูตั้งเลยสำหรับปีนี้ละกัน แล้วก็ปีหน้าอนาคตอันไกล ค่ะ ก็คือการทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่แฮปปี้กับตัวเองมากกว่าเดิม อ่า ทำยังไงก็ได้ให้หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากกว่าเดิม ค่ะ สมมติว่าหนูรู้สึกว่าหนูสุขภาพไม่ค่อยดี อ่ะ เราก็จะนอนเร็วขึ้น พอทุกคนก็รู้ว่าหนูนอนดึก อย่างปีนี้หนูอาจจะนอนดึก ปีหน้าหนูก็อาจจะขยับเวลานอนให้เร็วขึ้น ค่ะ ก็คือทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม แต่ว่าเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมมันไม่จำเป็นต้องแบบสวยขึ้นพร้อมลงหรืออะไรยังไง ไม่จำเป็นแค่เรารู้สึกว่าเวอร์ชันนั้นอะเราแฮปปี้กับตัวเอง เรามีความสุขที่เราเป็น ค่ะ แค่นั้นก็พอ แล้วหนูรู้สึกว่าการทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมอะเราก็จะพร้อมสำหรับโอกาสอะไรก็ตามที่มันเข้ามา และถึงเวลานั้นนะคะหนูแค่อยากให้หนูคว้ามันเอาไว้ให้ได้ ดีอันนี้เป็นมิชชั่นที่ดีมากๆเลยค่ะอ่ะแล้วของเจน่านะคะ ในอนาคต โค้ชทำอยากพาเด็กอนาคตคืออะไร ในอนาคตเนี่ย เรามีมิชชั่นอะไรไหมที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะทำให้ได้ สำหรับเจจะคงอยากที่จะพาตัวเองออกจากกรอบแค่นี้ไกลที่สุดจะอยากเจอทุกคน กรอบไหนอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ออก น้องไม่มีกรอบอยู่แล้วหรือว่าอะไร แบบหมายถึงว่าในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะในข้อจำกัดต่าง อ๋อ อ๋อ เอาชนะข้อจำกัดของตัวเองให้ได้ถูกไหม ๆคือมันก็มีหลายคอนดิชันอะไรเงี้ยค่ะที่ทุกวันนี้เราก็เหมือนแบบเราทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจิ๊กก็รู้สึกว่าจะอยากพาตัวเองอะแบบอยากจะพบเจอคนให้ได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบงานคนหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ เอาจริงจะอยากเจอทุกคนให้ได้เยอะ เยอะที่สุดเท่าที่เจะทำได้ แล้วไม่ว่าจะเป็นสโคปงานเองหรืออะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าจียังมีอีกหลายงานมากเลยอะที่จะอยากทำอะ อืม ยังมีคือบางคนอาจจะแบบเนี่ยนะ จะบอกใช่จะบอกอยากทำอะไรที่แบบ อะไรที่แบบคือในวันนี้เรายังแบบโอกาสเรายังมาไม่ถึงเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเห็นภาพตัวเองในอนาคตว่าแบบเราต้องสามารถเราต้องจริงได้เว้ยว่าหนูจะไปอันนี้หรอหนูจะไปอันนั้นอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าพออยู่ตรงเนี้ยเราก็มันก็ต้องเป็นไปตามเส้นทางของเรา แต่ว่าที่จะเห็นภาพตัวเองในอนาคตคือการที่จะได้ หนูจะแบบเฮ้ยหนูอยากแต่งตัวแบบนี้ หนูอยากทำอันนี้ หนูอยากทำนั้นคือในหัวหนูมันแบบปาร์ตี้ปาจิงโกะไปหมดเลย ฮะ คือหมายถึงว่ามันแฟนตาซีมาก อ๋อ มันมีภาพอยู่ ยังมีการแต่งตัวในหลาย ๆ อย่างที่จะอยากทำ ค่ะ ยังมีรูปแบบงานอะไรต่าง ๆ อะไรเงี้ยที่จะอยากทำไม่ว่าจะเป็นการออกอีเวนต์สัตว์ต่าง ๆ นานาอะไรเงี้ย หนูยังคิดว่า เปล่าตลก นี่ เมื่อ แหละ กี้ อนาคตอะหนูอยากทำอะไรแบบนี้ อะไรนะคะ เป็นหมายถึงว่างานออกกับสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือหลากหลาย ใช่ ได้หมด ใช่ค่ะ เหมือนหนูอยากแบบ experience หลาย ๆ อย่างในโลก ใช่ นี้เหมือนกัน คือ เนาะ เจนรู้สึกว่าเจนไม่ได้เป็นคนที่จะต้องฟิกซ์กับงานนะว่าเราจะต้องงานแบบนี้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ยเจนรู้สึกว่าเจนอยากทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะแบบเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมด อ๋อ แฟน ๆ แบบช่วยลุ้นสุด ๆ ไปเลยนะ เออ แฟนดูสนุกมาก ใช่ค่ะ เป็นของละลา เขาก็เหมือนหนูนี่แหละค่ะ สิเสมอกันอยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้นะคะ ใช่ มาถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจับ Story Box กันหน่อยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้จับคนละ1 ใบ 5 ใบเลย คำ ค่ะ ถามดีกว่า มันจะเป็นเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ยแหละที่อยากจะให้แชร์กัน ฮะ ไม่ได้ร้อง ยัง เราร้องเอง ไม่ได้จับแล้วค่ะ โอ้ใจนิ้วเร็วเหลือเกินถ้าเราบอกเก่งมาก มาก เอาของจินนี่ได้แล้วเอาของจินนี่
นี่กันเลยดีกว่าเนี่ย ขอแอบดูด้วยได้ไหม นี่ ทำกันปะ เหมือนกันไหม เอาไง โอเคค่ะ อุ๊ยข้างหลังแอบเห็นไหมเนี่ย เอาเลยเลย ค่ะก็หนึ่งโมเมนต์ที่ไม่มีวันลืม เฮ้ย ทำหน้าแบบงอนๆเหมือนมีเรื่องอะไรคาใจ อ๋อไม่มีค่ะไม่มีเป็นหน้าประจำอยู่แล้วค่ะ อ๋อเป็นนายเต้าเด็ก ห ดื้ นู อเปล่า ติดทำแบบ อ๋อถ้างั้นอยากแชร์โมเมนต์ไหนดีคะที่แบบจำไม่ลืม คือตอนเนี้ยหนูคิดไม่ออกแต่ว่าตอนที่หนูเดินขึ้นมา แล้วหนูได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะมันทำให้หนูนึกกลับไปถึงโมเมนต์หนึ่งที่หนูจำได้ดีเลย ก็คือตอนไฟนอลเอพิโซดของพิษรักค่ะ แล้วเรามีรวมพลกันที่ ที่ไหนวะ ข้างบนโรงภาวาลัย ที่ไหนวะ แล้วมันเป็นครั้งแรกที่แบบหนูเดินออกมาแล้วโหมีแฟนๆกลุ่มเนี้ยแหละค่ะ มารอ เที่ยงคืน แล้วหนูก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากๆ ไม่คิดว่าในชีวิตจะได้มีโมเมนต์อะไรแบบนี้กับคนที่เราความจริงไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย แต่ว่าเขาก็มารอเรามาให้กำลังใจเรา มันเป็นโมเมนต์ที่คิดถึงมากๆค่ะ แล้วก็ไม่มีวันลืม เฮ้ย อันนี้คือหนึ่งโมเมนต์ที่เราไม่มีวันลืมเนาะ ใช่ แล้วของเจน่าล่ะคะเป็นคำถามอะไรเอ่ย แชร์หนึ่งเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ยิ้มได้ อ่า เฮ้ย แชร์หนึ่งเรื่อง จะมากกว่าหนึ่งก็ได้เนาะเพราะว่าน่าจะมีเยอะของเจน่าน่าจะมีเยอะ เวลาเรามีเท่าไหร่อะ เดี๋ยวนี้ไปไหมลูกถ้าไม่รีบเต็มที่ได้เลย เพราะเราปิดเวทีอยู่แล้ว ไม่รีบแบบนี้ โอ้โหแชร์หนึ่งเล็กเรื่องเล็กๆที่ทำให้ยิ้มได้เหรอ ยิ้มรอละ เออ เอาใหญ่ๆก็ได้ เล็กๆ ใหญ่ๆ ได้หมด สำหรับเจคิดว่ามันคงเป็นการที่อันนี้มันจะต้องพึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งคืออะไรเล่าให้ฟังเลยค่ะไม่รู้จะเริ่มเล่ายังไงเขาหนึ่ง ลอง คิดก่อนหนูกลับบ้านไปใช่ไหม อืม อ๋อ รู้ละ โอเคทำหนึ่งก็ต้องบอกว่าคุณไม่ทันทุน ไม่เป็นไร เรามีเวลาแล้ว มันคือการอันนี้เรื่องเกี่ยวกับแม่เกินก่อนเรื่องเกี่ยวกับแม่อะไร โอเค เงี้ยแม่เจจะเป็นคนที่นอนเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนวันนั้นน่ะเจก็เหมือนแบบเครียดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกใครเลยนะ ไม่ได้บอกก็เหมือนเก็บไว้กับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า แม่ไม่ได้นึกถึงแม่เลยตอนนั้นน่ะก็คิดว่าแบบเพราะว่ามันตอนนั้นมันเที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเจ๊ก็คิดว่าแม่หลับไปแล้วเพราะปกติแม่จะนอนเร็วแล้วเจ๊ก็เหมือนวันนั้นก็เป็นวันที่แบบแบดเดย์อะไรเงี้ยแต่อยู่ๆน่ะเที่ยงคืนครึ่งน่ะแม่ก็ทักมา แล้วแม่บอกว่า นอนยังลูกแล้วจะบอกว่ายังไม่นอนวะวันนี้ชิยังไม่นอน ค่ะ แล้วไม่รู้ชิไปแบบชิไปรู้มาจากไหนไม่รู้ว่าเราแบบไม่สบายใจหรืออะไรสักอย่างแล้วชิก็คือแม่เจ๊จะเป็นคนที่โกหกไม่เป็นจะเป็นคนที่แอคไม่ได้อะเก็บความลับไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้ชิก็โทรมาชิก็ถามว่า เป็นไงบ้างทั้งที่เพิ่งคุยกันเมื่อเช้าอะแต่ก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างแล้วบอกแปลกๆโทรมาถามเป็นไงบ้างตอนเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็แบบชิก็เจ๊ก็เลยถามว่าทำไมใครบอกอะไรรู้อะไรมาแล้วบอกว่าเปล่าก็เป็นไงบ้างไงแบบสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ๊เลยบอกว่าเอาดีๆไปรู้อะไรมาแล้วบอกก็ไม่สบายใจนี่จะถามไม่สบายใจเรื่องอะไรรู้ได้ไงแล้วเจ๊เลยบอกว่า ก็ไม่รู้ก็ดูหน้าก็รู้แล้วอะไรเงี้ยคือมันยังเป็นหน้าแม่ที่แบบ ที่มันจะเป็นหน้าขับอยู่อะที่แบบทำที่ชีจะตีที่แบบ ไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแบบเฉยๆทำแบบทำไมก็บังเอิญก็ได้ป่ะหรืออะไรเงี้ยนี่แหละมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบบางทีอะเราไม่ได้อยากบอกกับใครว่าเราไม่สบายใจอะแต่อยู่ๆแล้วเขามารู้เองได้โดยที่แบบธรรมชาติอะมันเลยทำให้เหมือนแบบรู้ได้ไงอะ แค่นี้ก็ยิ้มแล้วเนาะ หมายถึงว่า ก็มีความสุขแล้วเนาะ คือการที่เราเป็นสมมติว่าเจนไปบอกพี่เจนนี่เจเศร้าอ่ะแล้วพี่เจนนี่มาปลอบเจก็คงจะไม่ได้รู้สึกดีเท่าเจอยู่เฉยๆแล้วแฮปปี้อยู่ๆแล้วพี่เจนนี่ดูออกว่าเฮ้ยเป็นไรอ่ะอันเนี้ยมันจะทัดมากกว่าเจเป็นคนที่มีเห็นอะไรพ
เขาก็สังเกตเราด้วยเนาะ ใช่ ว่ามันมีอะไรผิดปกติเล็กๆน้อยๆแหละ เจนเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบโจ่งแจ้งอะไม่ชอบความตั้งใจ ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันผ่านการคิดอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะมันคือการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะต้องสังเกตเราจริงๆอ่ะแล้วก็รู้จากภายในอ่ะคือบางทีการเศร้าอ่ะมันซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าเกิดคนไม่สังเกตจริงๆอ่ะไม่รู้เพราะว่ายิ้มหัวเราะไปก็คิดว่าเขาก็ดูมีความสุขดีนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่รู้คือคนที่แบบดีเทล จริง เราจะมีแฟนคลับ เขาเล่าถึงแม่เขาเล่าถึงแม่ แต่เขาสุดแต่สุดท้ายเขาส่งสายตานี่แก เออ เขาก็เป็นคนดีเทลกับหนูเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เมื่อกี้คือหนูวันนี้หนูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ แล้วตอนที่หนูอยู่ในห้อง ไม่ได้อะ เออ ตอนที่หนูอยู่ในห้องหนูก็ไม่ได้ยินบ้างบอกเขาตอนที่หนูอยู่ในห้องหนูก็ไม่ได้ยิ้มแบบนี้แล้วน้องก็ถามเป็นไรไหมโอเคไหมพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าเขาไม่ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย เราเรียกกันเองเราก็เรียกกันเปลี่ยนไปเรื่อยแหละไม่บอกหรอก เหมือนน้องคนนั้นนั่ ไม่ นแห เหมื ละ อนเขารู้ว่าเขาหมายความว่าอะไร อ๋อ ไม่ แต่เราไม่รู้จริงๆว่าน้องคนนั้นหมายความว่าอะไร ที่เรื่องมันจบไปแล้วจะไปขุดคุยมันขึ้นมา แต่ก็คือเขาก็ดีเทลเนาะ ใช่ เขาก็สังเกตเรา ถ้าแบบมีอะไรผิดปกติไปก็จะถามถ่ายกันตลอด ใช่ เนาะ ค่ะ เอาล่ะมาถึงช่วงท้ายๆของเราแล้วนะคะ อยากจะให้ฝากกำลังใจถึงคนที่กำลังพยายามในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ดีกว่า หลายคนอาจจะกำลังเดินตามความฝันตัวเองอยู่ วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของเขา อยากจะให้กำลังใจอะไรกับคนเหล่านั้นบ้างคะใครก่อนก็ได้ใครก่อนจีนี่ก่อนก็ได้ ได้ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังเดินตามความฝันตัวเองก็อย่างที่หนูพูดบ่อยๆแหละว่าไม่ต้องไปแบบพยายามตั้งไว้เลยว่าเฮ้ยเราจะต้องได้ทำอย่างนี้เราต้องได้เป็นอย่างนี้ได้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องแต่ว่าอย่าละทิ้งความพยายาม ซึ่งเส้นทางแห่งความพยายามอ่ะมันไม่ใช่ทุกวันที่มันแฮปปี้มันก็จะมีเรื่องที่แฮปปี้บ้างเศร้าบ้างหรือเรื่องที่ทำให้ท้อทุกคนเจออยู่แล้ว ในทุกงานไม่ว่าจะทำงานที่รักหรือว่างานที่คุณไม่ชอบก็ตามมันก็จะมีเรื่องที่ท้อแล้วก็ขโมยรอยยิ้มไปจากเราเนาะ อือฮึ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าไอ้รอยยิ้มที่มันโดนขโมยไปในวันเหล่านั้นอ่ะถ้าเราไม่หยุดอ่ะมันจะกลับมาในวันที่โอกาสมาถึง และถึงตอนนั้นแหละเราก็จะไม่ต้องเสียใจกับอะไรอีกแล้ว ก็เลยอยากบอกว่าไม่ต้องละทิ้งความฝัน แต่ก็ไม่ต้องรีบจนเกินไป เดินตามจังหวะที่ตัวเองรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องฝืนแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นวันของเราค่ะ สุดยอดเลยขอเสียงปรบมือนะจริงๆเลยค่ะเมื่อกี้ที่ทุกคนถ่ายเอาลงเป็นโค้ดได้เลยนะติดแฮชแท็กซะ ห เนี่ นู ย ก็เรียนรู้จากแฟนๆแฟนๆมาสอนหนู จริงปะเนี่ย จริงค่ะ แฟนๆคุณนี่สุดยอดเลยนะคะแล้วของเจน่าบ้างดีกว่า อยากให้กำลังใจอะไรคนเหล่านั้นบ้าง จริงว่าอย่าไปมองผลสำเร็จเลยหมายถึงว่าอย่าไปตั้งผลสำเร็จว่าเมื่อไหร่คือจริงว่าตรงนั้นนะมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีคือบางทีอะคำตอบมันไม่มีหรอก เท่ากับว่าเราต้องแบบทำให้มันโฟลว์ไปเรื่อยๆอะคือสุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดเราตั้งความหวังไว้ใหญ่มาก แล้วเรามานั่งแบบคือเหมือนคนเราอะมันวิ่งตลอดไม่ เดี๋ยว ได้ ดา หร รา อก จิ้นเนอะ เหนื่อยสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่แบบอยู่กับเรามากที่สุดอะแล้วมันไปถึงจุดหมายได้โดยที่ไม่เหนื่อยเกินไปอะมันคือการเดิน เพราะว่าเดินอะมันทำให้เราไม่ต้องมานั่งรีบไม่ต้องมานั่งวิ่งแข่งอย่าจะว่าในระหว่างทางอย่ามองคนอื่นเลย อย่ามองว่าเฮ้ยคนนั้นอะไปได้แล้วคนนั้นเข้ามาพร้อมเราทำไมเขาไปได้ไกลมากเลยอะอย่าไปมองคนอื่นเลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้ตรงนั้นอะมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยอะคุณหนูไม่เคยแข่งกับใครเลยนะมีแต่คนก็เจ๊เป็นคนที่ไม่ชอบการที่แข่งด้วยเจ๊ไม่ชอบแข่งกับใครแล้วก็ไม่ชอบการที่แบบมาถูกเปรียบเทียบตรงเนี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ตัวจริงอะเจ๊รู้สึกว่าไม่ชอบอะแล้วไม่ชอบการที่แข่ง ไม่ชอบการแข่งกัน ไม่ชอบการแข่งอะไรเลย
หนูเป็นคนไม่ประกวดร้องเพลงหรือแบบไม่ชอบการแข่งเพราะรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเราเองอะกดดันแล้วมันท็อกซิกก็คืออย่าไปตั้งเป้าว่าอย่าไปตั้งเวลากับความสำเร็จ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถรู้คำตอบได้เลยว่าเมื่อไหร่เท่ากับว่าเราค่อยทำมันไปเรื่อยๆก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆก็ชมนกชมไม้ไปอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวมันก็ไปเองถึงแม้มันไม่ถึงจุดหมายอะแต่ในระหว่างทางยังไงมันก็ต้องมีความสุขคนเราร้องไห้ตลอดไม่ได้หรอก ขอเสียงปรบมือกับเจน่านะคะประทับใจอ่ะทั้งสองคนเลยนะรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่แบบคือเอาพูดง่ายๆคือมันดูโตมากอะเพราะอาจจะด้วยเราได้ทำงานด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจอประสบการณ์หลากหลาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเชื่อเลยว่าน้องจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอนเนาะสุดท้ายนี้ฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าอยากติดตามน้องทั้งสองคนช่องทางไหนได้บ้างคะพร้อมกันไหม วันนี้คอนแทคเลนส์สวยนอกเรื่อง ก็ตอนนี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่โซเชียลมีเดียของพวกเรานะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักก็หนูชื่อจินนี่น้องชื่อเจน่านะคะจินนี่เจน่าเรามีผลงานมาแล้วชื่อเรื่องคิดรักหรือว่าจะไปติดตามตารางงานต่างๆ ได้ที่ Official ของค่ายค่ะ North Star Entertainment นะคะแล้วก็เรามีอะไรอีก ไม่มีแล้ว เรื่องสอง มีแต่พูดไม่ได้มีแต่พูดไม่ได้ เฮ้ย อะไรนะคะ อะไรอ่ะ ค่ะก็ติดตามผลงานของเราในเร็วๆนี้ซึ่ง สปอย จริงๆพูดไม่ได้จริงแต่ว่ามีแน่นอนค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องหายไปบ้างใช่เพราะว่า ซีรีส์ใหม่ ทุกการหายไปมีเหตุผลนะคะ เฮ้ย กำลังซุ่มทำผลงานใหม่อยู่ ไม่ใช่ว่าแบบเหนื่อยขี้เกียจหรือว่าละเลยนะคะ ใครง่วง อะไรนะคะซักผ้าก็ใช่ค่ะแต่ว่ารอติดตามนะคะรอติดตามสิ่งที่กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้ไม่นานเกินหรอก ปีนี้ไหมคะคิดว่า ปีนี้ค่ะ ปีนี้แน่นอน เฮ้ย อะไรวะ จะให้ประมาณแบบ อะไรอะ 2 เดือนเลย โอ้ เฮ้ย เอาเลยนะสมผมเข้ามาแล้ว เออ ประมาณ ส นั้ อน งเดือนเลยเอาเลยนะคะ ถ้าเกิดมันออก พอแล้ว พี่ๆไม่ต้องรออะไรอีกเลย พอแล้ว พอแล้วไม่พูดแล้ว ขอโทษค่ะเอาเป็นว่ามีแต่บอกไม่ได้จริงๆโดน บอกไปหมดแล้ว เอาแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีแน่นอนเพราะฉะนั้นติดตามทุกช่องทางที่น้องๆบอกไปได้ ใช่ แล้วเดี๋ยวทางค่ายน่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจินนี่และเจน่าค่ะสุดยอดเลยทั้งสองคนขนาดไม่ค่อยสบายยังแบบมอบความสุขให้กับทุกคนได้ขนาดนี้เนาะโอเคเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยค่ะอยากถ่ายรูปไหมหรือยังไงดี ถ่ายค่ะ ถ่ายค่ะ ได้ค่ะ ชูป้ายชูป้าย ให้จินนี่เจน่านะคะได้ อันไหนก็ได้ แฟนๆกันด้วยนะคะยังไงขอบคุณทุกคนเลย ขอหวย นะคะ ขอห ที่ วย มาเติมพลังแล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจไปด้วยกันที่งานแพลวทอล์ก2026 Stage of Stories ของเรานะคะ และแน่นอนค่ะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสให้กับน้องๆผู้ยากไร้ได้นะคะ เพียงสมทบทุนผ่านโครงการแพลว Charity ตามเลขบัญชีที่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ ชื่อบัญชีโครงการแพลว Charity ค่ะ เลขที่บัญชี 1164622 969 ธนาคารกรุงเทพสาขาบางลำพูนะคะ และแน่นอนว่างานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพาร์ทเนอร์คนสำคัญของเรา นั่นก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ที่สนับสนุนสถานที่และการจัดงานในครั้งนี้ และแน่นอนขอบคุณน้องๆทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะ อ๋อบนเวทีใช่ไหมคะ ได้นะได้นะ เอาไหมมา เอาต้องมาแฟนคลับ ได้เลยได้เลยเอามุมไหนดีเลือกเลย เพราะว่าแฟนคลับอยู่กันหลายมุมมากๆเลยนะคะ ยา นะคะเดี๋ยวทีมงานเชิญเลยนะ อย่าบังพี่ จินเจ จินเจ แฟนคลับ energy ดี จินเจเลย พี่จ้างไปทุกงานได้ไหมคะ เอาแต่ต้องเอาน้องไปด้วย ได้ ถือสิครับ ขอเป็นภาพนิ่งก่อน มา ข้างหลังยิ้มเลย
ถ้างั้นเราคงต้องแบบว่า จองกันข้ามปีจองกันทุกงานแล้วล่ะ มีแพลวต้องมีจินนี่เจน่าดีไหม โอ้ย จะได้มาแบบสนุกๆด้วยกันแบบนี้เนาะ ขอให้เจริญสาธุโอ้ยแต่ทุกคนสู้มากนะ อยู่จนมาถึงแบบคิวสุดท้ายขนาดนี้นะ สนุกไหมจ๊ะปีนี้สนุกไหมจ๊ะ สนุก ไปได้มาอ่ะถ้ามีอีกกล้องหนึ่ง แต่เราระหว่างนี้เราเมาไปด้วยได้ ได้ได้ จะบอกว่าเดี๋ยวหลังแพลวทอล์กมีแพลวชาริตี้อีก เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆ ไม่แน่รอบหน้าน้องอาจจะมีผลงานแล้วก็ได้ เออ รออ่ะแล้วเดี๋ยวจะเป็นกล้องวิดีโอต่อนะคะ กดค่ะ อ่ะมาวิดีโอบ้างสวยมาก ตะโกนคำไหนไหมจ๊ะ รักใจ แพลวท ท อ ำไหนก็เลิศนี่ขนาดไม่สบายยังสูงขนาดนี้ วิดีโออีกรอบหนึ่ง ส่งเสียงว่าอะไรอ่ะ แพลวทอ ทุกคนนี่น้อง อ่ะ มาแล้ว อ่ะ นับ1 2 3แล้วพูดพร้อมกันว่าแพลวทอล์กโอเคไหม ปิดจินเจ 1 2 3 แพลวทอ เรียบร้อยเสียงอะไรคะได้กับจินนี่เจน่าขอบคุณน้องๆนะคะ สนุกสนานมากเลยจริงๆ และนี่คือทั้งหมดของแพลวทอล์ก 2026 นะคะ